สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่ว่าทำไมคนเราถึงชอบคนที่หล่อคนที่สวยมากกว่าคนที่ไม่หล่อไม่สวยซึ่งมันจะเห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือเวลาคุณรู้จักกับใครเป็นครั้งแรกโดยที่คุณไม่มีข้อมูลเข้ามาก่อนเลยคุณจะรู้สึกชอบหลงรักหรือรู้สึกอยากทำความรู้จักกับคนที่ดูหล่อดูสวยมากกว่าคนที่หน้าตาไม่ดีซึ่งมันอาจจะหมายถึงเป็นไปได้กับทุกความสัมพันธ์เลยไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่จะมาเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่จะมาเป็นคู่รักเนี้ยโดยเฉพาะคนที่คุณอยากได้เป็นแฟนเนี้ยคุณก็อยากได้คนที่หน้าตาดีเป็นแฟนมากกว่าบุคลิกภายนอกดีนะเป็นแฟนมากกว่าคนที่ภายนอกดูไม่ดีใช่ไหมแต่เป็นเพื่อนเนี่ยก็อาจจะมีเหมือนกันนะเป็นเพื่อนก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าอะไรอย่างนี้เนาะเราจะมาพูดกันในวันนี้แหละในหัวข้อที่ว่าทำไมคนเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยโดยธรรมชาติของมนุษย์เราทุกคนเนี่ยถึงชอบคนที่ภายนอกดูดีมากกว่าเรียกว่าไงมากกว่าภายนอกดูไม่ดีว่าง่ายคือชอบคนที่หน้าตาดีมากกว่าคนที่หน้าตาไม่ดีทำไมถึงเป็นแบบนั้นคือถ้าเราอธิบายง่ายๆถ้าเราพูดง่ายๆเลยว่าความสวยเนี่ยมันมีผลต่อมนุษยชาติอย่างไรคำตอบง่ายๆเลยคือความสวยช่วยทำให้เราไม่สูญพันธุ์คำพูดนี้ผมไม่ได้พูดเองแต่ว่าเป็นคำพูดที่เอามาจากหนังสือที่ชื่อว่าสมองสงสัยใจตอบเป็นหนังสือของพี่ภูคุณขุนเขาสิทธิเสนกระโจนบุตรนักจิตวิทยาคนหนึ่งซึ่งเป็นนักเขียนผมก็อ่านหนังสือเล่มนี้ของเขาแล้วก็ผมชอบบทนี้มากเลยคือบทเรื่องที่ว่าความสวยมันมีผลต่อมนุษยชาติอย่างไรแล้วก็ผมชอบคำพูดนี้มากเลยผมก็เลยขอยกคำพูดนี้เอามาพูดในคลิปนี้นะก็คือนี่แหละข้อดีของความสวยว่ามันมีผลอย่างไรก็คือง่ายๆคือทำให้เราไม่สูญพันธุ์นั่นเองนะใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะก็ไปหาติดตามหาซื้อกันได้นะก็เป็นหนังสือเล่มนึงที่แนะนำก็มีอีกหลายๆเรื่องที่น่าสนใจก็แนะนำให้ไปอ่านกันนะก็เป็นหนังสือเล่มนึงที่น่าสนใจโอเคครับเรามาเข้าเรื่องของเรากันคือที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของสมองของเราครับสมองเนี่ยมันจะมี mindset อย่างหนึ่งก็คือมันจะมี mindset ที่ว่าคือคนที่หน้าตาดีเนี่ยมันหมายถึงว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีพันธุกรรมที่ดีซึ่งมันหมายความว่าคนคนนั้นจะส่งต่อพันธุกรรมที่ดีว่าง่ายก็คือคนนั้นจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีนั่นเองมันเลยเป็น mindset ของสมองที่ว่ามันเป็นความเรียกไงมันเป็นสิ่งที่สมองเขาเซตไว้เป็นธรรมชาติของสมองที่เซตเอาไว้ว่าให้เรารู้สึกรักกับคนที่หน้าตาดีเพราะว่ามันหมายถึงว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีพันธุกรรมที่ดีนั่นเองซึ่งคนที่มีพันธุกรรมที่ดีมันก็คือคนที่แบบว่าง่ายคือส่งต่อพันธุกรรมที่ดีให้ลูกหลานไม่ค่อยมีโรคอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งผมพูดไว้นิดนึงแล้วกันเนาะว่าสุดท้ายเนี่ยเอาจริงเนี่ยความพอดีเนี่ยของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันความพอดีคือความพอดีของความสวยของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่เขาในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนบอกไว้ซึ่งเขาก็อ้างอิงมาอีกทีนึงเนาะก็คือเขาเขียนบอกไว้ว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะชอบผู้ชายที่ความพอดีของผู้หญิงที่ชอบผู้ชายที่แบบมีลักษณะที่หล่อเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของหน้าตาที่หล่อแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของลักษณะทางกายภาพก็คือผู้หญิงเนี่ยจะชอบผู้ชายที่ไม่ผอมเกินไปไม่ผอมเป็นกุ้งแห้งแล้วก็ไม่อ้วนจนเกินไปแล้วก็ไม่มีแบบกล้ามมัดอะไรเป็นมิสยีรีนอย่างนั้นเป็นยามิสลีนอะไรเงี้ยแบบเรียกว่าแบบเป็นหุ่นพี่หมีจนเกินไปอะไรเงี้ยอาจจะชอบผู้ชายที่หุ่นกำลังดีแล้วก็ชอบผู้ชายที่มีหน้าอกที่ใหญ่หน้าอกที่ดีเพราะว่ามันหมายความว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่มีลักษณะทางกายภาพที่ดีนั่นเองนะส่วนผู้หญิงเนี่ยจะชอบผู้ชายขอโทษครับผู้ชายเนี่ยจะชอบผู้หญิงตรงที่ว่าผู้ชายเนี่ยจะชอบผู้หญิงที่มีลักษณะของหุ่นที่ดีหุ่นที่ดีหมายถึงว่ามันมีสัดส่วนโค้งเว้าของสะโพกของเอวที่ดีเพราะว่าการที่ผู้หญิงมีสัดส่วนโค้งเว้าที่ดีมันหมายถึงว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีสุขภาพดีมีฮอร์โมนเพศหญิงที่ดีมีฮอร์โมนเพศหญิงดีอธิบายง่ายคือฮอร์โมนเพศหญิงดีเนี่ยมันหมายถึงว่ามันจะส่งผลต่อเรื่องของการมีลูกด้วยอย่างเงี้ยว่ามันจะเป็นคนที่มีลักษณะของผู้หญิงที่เป็นแม่พันธุ์ที่ดีนั่นเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นความเรียกว่าเป็นความสวยอย่างหนึ่งที่โดยภาพรวมของคนส่วนใหญ่จะชอบกันตรงนี้นะก็คือผู้หญิงจะชอบผู้ชายลักษณะอย่างนี้ผู้ชายจะชอบผู้หญิงลักษณะอย่างนี้โดยภาพรวมจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็คุณสังเกตง่ายๆเลยว่าเรื่องของพันธุกรรมที่ดีเนี่ยมันดียังไงคุณสังเกตง่ายๆเลยก็คือสังเกตไหมว่าแล้วถ้าเกิดว่าเรายิ่งผสมพันธุ์ขออนุญาตใช้คำว่าผสมพันธุ์นะมันเข้าใจง่ายดีถ้าหากว่าคุณยิ่งผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ไกลมากเท่าไหร่ลักษณะของพันธุกรรมก็จะยิ่งดีมากขึ้นอย่างเช่นลูกครึ่งอย่างเงี้ยสังเกตไหมว่าลูกครึ่งส่วนใหญ่จะหน้าตาดีไม่ค่อยมีโรคแล้วก็จะเป็นคนที่แข็งแรงจะเป็นคนที่ฉลาดส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นกันหมดเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของยีนเด่นยีนด้อยเพราะว่าถ้าหากว่าเรายิ่งผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ห่างกันมากเท่าไหร่โอกาสที่ยีนด้อยจะมาเจอกันมันก็จะยิ่งน้อยลงมันก็จะมีแต่ยีนเด่นมาเจอกันอย่างเดียวนี่จึงเป็นที่มาของที่ว่าทำไมลูกครึ่งถึงมีลักษณะพันธุกรรมที่ดีลูกครึ่งส่วนใหญ่ถึงโอเคถึงดีกันหมดเลยนะอันนี้ก็คือภาพรวมอธิบายง่ายๆเลยกันสรุปมาถึงตรงนี้อธิบายง่ายๆเลยก็คือ
ที่เราชอบคนที่หล่อคนที่สวยคนที่ดูบุคลิกภาพดีหุ่นดีเนี่ยมันเป็น mindset อย่างหนึ่งของสมองที่เซตเอาไว้ว่าลักษณะของคนคนนี้เป็นคนที่มีพันธุกรรมที่ดีคือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีนั่นเองนี่คือคำตอบครับว่าทำไมคนเราถึงชอบคนที่หล่อคนที่สวยทีนี้เนี่ยมันก็เป็นที่มาอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากบอกเอาไว้ก็คือผมอยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าคือใครก็ตามเนี่ยที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบดูดีอ่ะไม่ใช่คนที่แบบมีลักษณะทางกายภาพที่ดีอ่ะเช่นอาจจะเป็นคนที่บุคลิกไม่ดีเงี้ยอาจจะเป็นคนที่แบบบุคลิกไม่ดีดูจากภายนอกไม่ดีไม่หล่อไม่สวยอ่ะไม่ใช่คนที่เขาชอบกันอ่ะอย่างเช่นคนที่อ้วนไปผอมไปอย่างเงี้ยเตี้ยไปสูงไปอะไรเงี้ยหรือว่าคนที่อาจจะมีลักษณะของคนที่เป็นคนพิการอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนที่แบบหูหนวกตาบอดแขนขาขาดอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นเด็กพิเศษเช่นเป็นคนออทิสติกอย่างเงี้ยคือคุณก็ไม่ต้องเสียใจนะว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงแบบเวลามองคุณจากภายนอกในครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้ไม่น่ายุ่งไม่น่าคบอะไรอย่างเงี้ยไอ้คนนู้นอ่ะเฮ้ยดูหล่อดูสวยว่าคนนู้นอ่ะบุคลิกดีกว่าไปคบกับคนนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยคือนี่แหละก็คือมันเป็นหลักการอย่างหนึ่งของสมองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องเสียใจไปนะว่าถ้าหากว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่อยากคบกับคุณหรือว่าคนส่วนใหญ่เขารู้สึกไม่ดีกับคุณในครั้งแรกใช้คำว่าในครั้งแรกตอนที่เขายังไม่รู้จักคุณเนี่ยคนส่วนใหญ่รู้สึกไม่ดีกับคุณไม่ต้องเสียใจไปนะเพราะว่ามันเป็นหลักการธรรมชาติอย่างหนึ่งของสมองเนาะก็อธิบายให้เข้าใจกันแล้วกันเนาะว่าอย่าน้อยใจไปอย่าน้อยใจไปมันเป็นแค่หลักการอย่างหนึ่งของสมองที่ว่าแบบคนเราถูกเซตมาแบบนี้โดยธรรมชาติของคนเนาะประมาณนี้แล้วกันนะแต่ทีนี้เนี่ยผมกับคิดอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามาก็คือผมคิดว่ามนุษย์เรามีดีกว่านั้นมนุษย์เรามีสติปัญญามีเรียกว่าการรู้คิดมีอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างที่มันไปไกลกว่านั้นคือผมมองว่าเรื่องของ mindset ของสมองแบบนี้ผมมองว่ามันอาจจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสัตว์ไปเถอะก็คือโอเคสัตว์เนี่ยมันไม่มีสติปัญญาอะไรมันอาจจะไม่สามารถแบบรู้อะไรได้มากกว่านั้นมันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่สมองเซตเอาไว้โดยธรรมชาติของสมองเซตเอาไว้ว่าวิธีการเลือกคู่ครองวิธีการเลือกอะไรนะเลือกคนเลือกทีมเรียกว่าเลือกแก๊งเลือกอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้แบบเป็นเรื่องของธรรมชาติก็คือใช้ธรรมชาติของสมองในการเลือกอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยอันนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของสัตว์ไปแต่ผมมองว่ามนุษย์เรามีดีกว่านั้นคือผมมองว่าเราอย่าปล่อยให้มนุษย์เราเนี่ยใช้เรื่องของธรรมชาติแบบนี้อย่างเดียวเลยดีกว่าคืออย่าปล่อยให้ธรรมชาติมาเลือกปัจจัยทางพันธุกรรมเป็นหลักแบบนี้อย่างเดียวเลยดีกว่าครับเรามีสติปัญญาที่คิดได้มากกว่านั้นคือผมมองว่าถ้าเรามองแต่ภายนอกอย่างเดียวปัจจุบันนี้มันมีเรื่องของแบบเรียกว่าไงการกีฬาวิทยาศาสตร์มีอะไรที่แบบทำให้เราแบบหุ่นดีบุคลิกดีกันหมดแล้วใช่ไหมมันมีเรื่องของแบบเรียกว่าไงมันมีการแบบมันมีเยอะแยะที่แบบคนบางทีเนี่ยเรามองว่าแบบถ้าใช้หลักการเดียวกันเนี่ยคนนี้ภายนอกดูดีภายนอกแบบหุ่นดีอะไรเงี้ยแปลว่าคนนี้ต้องมีแบบพันธุกรรมที่ดีแต่จริงๆคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีโรคก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าด้วยวิทยาศาสตร์ปัจจุบันมันช่วยทำให้หุ่นเราดีขึ้นได้อะไรเงี้ยหรือพูดถึงเรื่องหน้าตาอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี้ยมันมีเรื่องของการทำศัลยกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนนี้หน้าตาอาจจะไม่ได้ดีก็ได้แต่ว่ามันทำศัลยกรรมจนกระทั่งมันหน้าตาดีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาใช้หลักตามธรรมชาติใช้ความรู้สึกตามธรรมชาติโดยการแบบแบบเรียกไงใช้ mindset ที่ว่าแบบหน้าตาดีหมายถึงพันธุกรรมที่ดีอย่างเดียวไม่ได้แล้วเงี้ยอันนี้คือหลักการธรรมชาติอย่างหนึ่งของสมองซึ่งสมองเราเนี่ยมันโบราณมากมันไม่ทันโลกปัจจุบันสมองเราเนี่ยมันถูกเซตไว้เมื่อนานมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเรามีดีกว่านั้นนะครับเราอย่าไปสนใจเรื่องนี้เลยดีกว่าเราอย่าใช้ความรู้สึกจากพันธุกรรมเรียกว่าไงเราอย่าใช้ความรู้สึกจากสมองอย่างเดียวเลยดีกว่าคือคนปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ามันรู้หน้าไม่รู้ใจคนภายนอกหน้าตาดีมันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนที่ดีมันแค่นั้นเองจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าสุดท้ายเนี่ยเรามาศึกษาคนที่นิสัยคนที่แบบที่คนนั้นจริงๆที่นิสัยคนแบบนั้นน่าจะดีกว่าครับคือเราเลือกคบคนจากแบบนั้นดีกว่าคือถ้าหากว่าการเลือกคบคนครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเราอยากเลือกคบคนที่หน้าตาดีกว่าอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมันอาจจะเป็นความรู้สึกไงแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปทุ่มใจอะไรแบบนั้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกแบบไปรักเขาไปอะไรแบบนั้นแล้วเราแบบเก็บไว้ในใจแล้วเราลองศึกษาคนคนนั้นดีกว่าว่าเขาเป็นคนที่ดีไหมเขานิสัยดีไหมเงี้ยแล้วถ้าเขาดีเราค่อยคบหรืออะไรอย่างงี้น่าจะดีกว่านะคือผมมองว่ามนุษย์เรามีดีมากกว่านั้นคือเราอย่าปล่อยให้สมองของเราเนี่ยมาใช้ปัจจัยทางพันธุกรรมในการเลือกความสัมพันธ์เลยดีกว่าคือถ้าหากว่าคนนั้นเป็นคนที่สวยก็โอเคก็เป็นคนที่หล่อคนที่สวยแต่ว่าก็เก็บเอาไว้ในใจแล้วก็ไม่ต้องไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายเนี่ยเรามาดูที่นิสัยของคนดีกว่าครับผมมองแบบนี้นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมขอฝากเอาไว้ทิ้งท้ายแล้วกันว่าถ้าว่าคุณรักคนที่ร่างกายสักวันหนึ่งถ้าเขาแก่เฒ่าขึ้นมาคุณยังจะรักเขาไหมเพราะว่าถ้าว่าคุณรักคนที่ร่างกายเนี่ยสักวันหนึ่งในอนาคตยังไงร่างกายคนเรามันก็ต้องเสื่อมลงมันต้องแก่เฒ่าใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณรักคนที่ร่างกายคุณรักคนที่เพราะ
คุณรักคนเนี้ยเพราะเขาหล่อเพราะเขาสวยสักวันหนึ่งถ้าเขาแก่เฒ่าขึ้นมาคุณยังจะรักเขาไหมผมฝากเอาไว้ให้คิดแล้วกันนะโอเคครับสุดท้ายก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ